โอ้โอ้โอ้ยเฮ้ยหนึ่งสาม สามด้วยเหรอเวอร์เวอร์เวอร์แพ้เป็นพาชนะเป็นมาร์ชวันนี้แขกรับเชิญนะครับ มากกี้ราศีบาเลนเซียกาจิราธิวัฒน์ โอ้โหโคตรยาวสวัสดีค่ะ นี่ไปเปิดวิกิพีเดียดูมาแล้วก็คือชื่อเต็มจริง ไม่ที่จริงอ่ะกี้ใช้ชื่อเดิมก็คือราศีวาเลนเซียกา อ่า เพราะว่าถือ2สัญชาติสเปน สัญชาติเหรอ สองสัญชาติรีบไปนิดนึงแล้วสัญชาติสเปนมันคือเปลี่ยนนามสกุลไม่ได้ เรานามสกุลไหนเราต้องนามสกุลนั้นไปจนวันตาย เราก็เลยเป็นราศีวาเลนเซียกาแต่ว่าก็พ่วงท้ายนิดนึงเดี๋ยวสามีน้อยใจ แต่วันนี้เนี่ยเราโผล่มาที่สนามโกคาร์ทเพราะว่าอันเนี้ยคุณกี้เนี่ยเขาเรียกร้องมาเอง คือที่จริงอ่ะมาถามว่าเราเก่งอะไรอยากจะมาแบบท้าชนซะหน่อย คิดแบบว่า108,900มากเลยเพราะว่าไม่เก่งสักอย่างไม่เก่งสักอย่าง ตอนถามไปปุ๊บถ่ายไปประมาณ3ชั่วโมง4ชั่วโมงแล้วก็ค่อยพิมพ์กลับมาว่าโกคาร์ทไหม คิดสระตะมากเลยว่า อันนี้ได้ไหมไม่อ่ะว่าแพ้เวกบอร์ดดีไหมไม่อ่ะเปียกอ่ะเอาอะไรดีวะ อ๋ออันนี้คือคิดมากลัวแพ้ด้วยเหรอ อันแน่นอนสิ ก็เป็นคนที่ชอบเอาชนะเหมื เอา อนกั แน่ น นอนเราก็ต้องแบบไม่อยากแพ้นึกออกไหม วันโดด้วยนะ ใช่คือถาม แวบนึงเหรอแวบนึงจะไปเทควันโดเลยเหรอ จริง แบบหนึ่งมีคิดว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วตอนนี้แบบแหกขาไม่ไหวแล้วจริง ๆ ก็เลยแบบว่างั้นโกคาร์ทละกันคิดว่าง่ายสุดไม่ได้เก่งแต่ว่าคิดว่าน่าจะสนุก คือเขาเป็นคนชอบขับรถ คือเวลามากองถ่ายเนี่ยต่อให้ไปไกลแค่ไหนเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะขับรถมาเองแล้วก็เคยบอกว่าเป็นคนชอบขับรถเองตอนเช้าถูกไหมขับไปเรื่อย ก็ขับไปเรื่อยๆชิวๆ ๆแต่เมื่อกี้มาคุยที่สนามบอกว่าเขามีอยู่คันหนึ่งเป็นโกคาร์ทแลมโบกินี่ที่บ้านไม่ใช่เหร ใช่ อ เป็นสีเหลือง คนที่สนามยังไม่รู้ แต่เชื่อไหมได้มาปีนึงแล้วเพิ่งขับไป2 ครั้ง เพราะว่าอยู่ที่คอนโดไม่มีพื้นที่ครับคือมันขับได้ประมาณแบบรู้สึกว่าจะ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเราได้ใช้ประมาณ5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค อันนี้ก็คือครั้งแรกเหมือนกัน ก็ไม่ได้มาซ้อมอะไรก่อนหน้านี้ ก็ไม่ได้มาซ้อมอะไรก่อนหน้านี้ ก็ไม่ได้มาซ้อมอะไรก่อนหน้านี้อ๋อได้จะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนดึงผมเข้าวงจรนี่นะ การดู F1 ใช่ เพราะว่าเขาดูสารคดี F1 แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันมาก ก็เลยไปดูตาม แล้วมันจริง ก็เลยอินกับการแบบ เฮ้ย เป็นนักแข่ง วันนี้จะแข่งโกคาร์ทด้วย อินเนอร์แบบ F1 ใช่ คือเอาเป็นเอาตาย อ่ะ ลองไหม ได้ลอง ให้ลองก่อน ให้ลองก่อน ท่านไหน อันนี้คือไปได้แล้วเหรอ ไปมุมวอร์มก่อน หูยมันเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ตามไม่ทันน่ะ ท่าไม่ดีแล้วว่ะ อ๋อโอเค ฉันมีความรู้สึกว่าฉันจะชนะ เฮ้ย โค้งนี้ไม่ไหวว่ะ ต้องเบรกเนาะ อ๋อ แต่ลองชนแล้วโอเคแล้ว ไม่เจ็บ ไม่มีอะไร อันนี้คือลองโค้งด้วยความเร็วสูงสุดเฉย อุ้ยเพิ่งรู้ว่ามันขนาดเนี้ยอุ้ยคุณพระ ๆ เห็นทรงแล้ว เมื่อกี้แหกยางไปรอบหนึ่ง นี่ก็แหกยางไปรอบนึงเหมือนกัน เฮ้ยแต่แบบพื้นฐานการโค้งนี่คือแบบ คือพวกเราความเร็วมันต้องเอาชนะกันตอนเข้าโค้งไงแต่นี่เขาเข้าโค้งเร็วมากอะ จริงเหรอ มีการแบบ ไม่มันเก่งตัวไม่ไหวอ่ะ คือกล้ามเนื้อท้องอ่ะ มันไม่ไหวแล้วเว้ย มันแบบมันไปตาม ตัว แร มัน ง โย โน้ ก ม ไป ถ่ ด้ ว วย งแล้วเว้ย ใช่ กติกาก็คือว่าก็แข่งมันควรจะประมาณกี่รอบ10ไหม เอา5ดีกว่า เพื่อจะได้แก้ตัวแพ้แล้วไม่ยอมแพ้ไงไปแข่งเดียวจับเวลาอังั้นเอา5รอบพอ เดี๋ยว10 รอบใช่ไหมจะเหนื่อยแน่เลย เออ เฮ้ยมันเหนื่อยนะเว้ย เหนื่อย เอาจริง มันเครียดด้วย พร้อม
พี่เครื่องผมมันปรับเทอร์โบแรงสุดยังครับเพราะว่าคันผมมันช้า เฮ้ย เป็นคนนับให้นะ ๆ3 2 1ปูด 3 2 1 ไป ไปนะผมเอาคำว่าไป พูด ปูดเฮ้ยตื่นเต้น เฮ้ยตื่นเต้นเหมือนกันอ่ะ หูใจเต้นเลยว่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวคุณพระ ฉันว่าฉันสบายแล้วโว้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรถผมพังมะเนี่ย เฮ้ย รถมันช้าของเขาไม่ได้ช้ากว่าของเราใช่ไหมอ๋อ นั่งเหยียบเบรกอ๋อ นั่งเหยียบเบรกไม่ต้องเหยียบแล้วเบรกนั่งเหยียบเบรกด้วยนะจ๊ะเพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยเธอเหยียบเบรกด้วยเหรอ ๆ เหยียบบ้าง ดูสินะ ดูสิ ใช่ ก็กดดันมาก คือมีช่วงแบบหลายๆโค้งที่พยายามแบบ รู้สึกว่ามันใกล้ เขา มัน ก็ เหมื แซ อน ง ตอ ไป น ต่ เฟ อ อร์รารี่เลยที่แบบมันบี้กันอย่างนี้เลยอะเนาะ ทิ้งกันนิดเดียวเลย ทิ้งกันนิดเดียวเลยจริง ใช่นี่มองยิ้มกันอยู่นะ ไม่สู้ไม่ได้เลย คือเขาเบิ้ลแบบไม่ผ่อนเลยไง แล้วเราแบบเข้าโค้งแล้วเรากลัวแบบกลัวแหก ๆ อ่ะ กลัวแหกโค้งใช่ไหม แต่ แค่ นี่ แหกไปไม่เป็นไร คือไม่ได้เบรกเลย ไม่ได้เบรก ก็ไม่มีอะไรจะพูด อันนี้ ไม่เรามาเกมโมโห โมโห พี่เขาบอกว่า อ้าว พี่มันเครื่องเดียวกันเปล่า พี่เซ็ตคนละระบบเปล่า ตอนขับอยู่พี่ เครื่องเดียวกันปะเนี่ย เธอจะแก้มือหน่อยไห แก้มือ ล่ะ อีกแบบดีกว่า เปลี่ยนเครื่องเป็นแรงขึ้นแต่ว่าเป็นจับเวลาทำความเร็ว นี่เปลี่ยนเป็นรุ่นโปร เธอเปลี่ยนรุ่นโปรนะ ก็แข่งกันคนละเท่าไหร่ดีสัก3 รอบจับเวลา โอเค แล้ว ล จั อบ งก่อนได้ไหมยังไม่เคย ได้ให้ลองก่อนเอ้ยไม่เคยเหมือนกัน อ้าวไม่ลองหน่อยเหรอ ใช่เดี๋ยวไปลองหน่อยดีกว่า อันนี้กี่กิโลเมตรนะคะเกือบ2 เท่านะ ต้องลอง เฮ้ย มีเสียงด้วยเว้ย เฮ้ย แรงจริง ก็เมื่อกี้เหมือนพอรถแรงขึ้นเหมือนจะเอาไม่ค่อยอยู่ ก็เลยมีความหวังขึ้นมานิดนึง เฮ้ย มันแรงจริง เมื่อกี้เทคนิคคือเบรกปะ ไม่เบรก ไม่เบรกเหมือนเดิม แต่ว่าเหยียบสุดปะ
ไม่สุด สุดแต่ว่าถ้าถึงโค้งต้องปล่อย อ๋อ โอเค เดี๋ยวอีฉันไปลองก่อน อ้าวคุณลองแบบไม่ต้องเหยียบเบรกนะไม่ต้องเหยียบเบรก โอ้โอ้เอายังอ่ะ อันเนี้ย เอาไงกติกาหลังจากลองแล้ว ก็มั่นใจอยู่ มั่นใจขึ้น แต่เป่ายิงฉุบดีกว่า ชนะเลิกหรือชนะแพ้ ชนะได้เลือก มาชุบทีหลัง ก่อน เมื่อกี้ในใจเลือกอะไร ในใจเลือกก่อน เอ้าเหรอ อะไรอยู่วะ โอเค ให้ก่อน ไปเริ่มตรงนู้น เดี๋ยวไปยืนเชียร์ โอเค เอ้ยปกติธงเริ่มเขาโบกไงพี่ เปิบแล้วออกค่ะ3 รอบนะ รอบสุดท้ายหมดกันเลยอ่ะ เป็นห่วงนะ ตอนแรกอะ รีเพลย์ภาพเลย เป็นห่วงนะฉันเห็นอย่างนี้เลยเหรอป้าอย่างนี้เลยเหรอ กี้คิดว่าเขาไม่หมุนก็ถามกี้ว่าโค้งนั้นน่ะเบรกหรือเปล่า กี้ก็บอกว่าไม่ได้เบรกแค่ยกคันเร่ง เขาก็บอกว่าอ๋อแปลว่าเขาคิดในใจแล้วว่าโค้งนั้นน่ะเขาจะเบรกเพื่อกันหมุน เพราะกี้ไม่ได้เบรกนางร้ายนั้นนางถามเทคนิคก่อน เชี่ยโอ้เท่าไหร่นางถามเวลาอย่างเดียวแล้วนางก็เหยียบเบรกไม่หยุดนะหมุนเลย เราต้องกดดันนางแต่ว่านางดูแบบชิวๆอ่ะนางดูแบบฉันไม่หมุนฉันชนะอย่างเงี้ยฉันไม่หมุนฉันชนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไล่ ไม่บอก เฮ้ย รอรุ้นเอา ยังไงผล โอ้กูตามผลก่อน เดี๋ยวแล้ว คุยกันหน่อยดิว่าแบบแข่งมันเป็นยังไง เอาเหรอ เมื่อกี้นี่คือเห็นเลยตอนที่แบบหมุนนะเหมือนภาพสโลโมชันเลยที่แบบว่าแล้วก็แบบตาหันไปเห็นมาร์ชแล้วมาร์ชแบบว่า เป็นห่วง มาร์ชอย่างเงี้ยแล้วเห็นเป็นแบบสโลโมชันทุกอย่างแล้วในใจคือแบบว้าว หน้าคือแบบ เฮ้ย จะเป็นไรเปล่า เฮ้ยนี่แหละจังหวะ ขอแค่นั้นแหละ โอ้ย ลุ้นทุกโค้ง ขอพลาดสักโค้งหนึ่ง ไม่คิดว่าจะแบบแหก คือตอนนั้นมันเป็นไง มันลืมผ่อนคันเร่งเหรอ ผ่อนแล้วแต่คงหักแรงไปนิดนึง น้ำหนักมันเบี่ยง ของมาร์ทอะจะหมด ก็คือกะแบบคิดท่าตอนเขาเส้นชัยอยู่เพลินๆ เพราะว่าชนะแน่นอน เตรียมว่าจะยก เตรียมว่าจะแบบจะยังไงจะแหก และแหกในโค้งที่มันไม่มีความเป็นไปได้ที่จะแหกเลยอะ ดราม่าด้วย มันคือโค้งที่โคตรกว้าง แล้วไม่มีความหักศอกใดๆทั้งสิ้น เฮ้ยใครอยากคุยอะไรกันเลยอยากรู้เวลามาก ม เวลาอะ อ่ะ อยากดูแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะขอตกลงกันก่อนว่าถ้าชนะอันนี้คือชนะเลยเหรอ เอาเลยที่ผ่านมาที่ทำมาก็คือ เป็นอย่างนี้อยู่แล้วชอบนับเกม เอาเหรอ 2 ใช่ เพราะว่าถือเป็นความถนัดของแขก เราชนะหนึ่งอย่าง ก็ได้ เวลาของมากกี้นะ ม 1 นาที 34 วินาที มีเซี่ยวไหม 17 1 3 4 1 7 ของมาร์ทนะ 0ไหม0เปิดมาได้0ไหม มันจะสูงได้ไง ไม่ศูนย์มันต้องหนึ่งสิ 1 1 3 3ด้วยเหรอ 4 เวอร์ 5 9 เวอร์ จริงปะเนี่ย เวอร์ จริงปะเนี่ยนี่ แพ้เซี่ยววิ พวกโค้งสุดท้ายเลย ฉันบอกเลยว่ามหกรรมนี้คือสามารถเข้า Netflix ได้เลย มันดีเซ็ตปะเนี่ย ตอนเห็นก็คือหัวใจวายเหมือนกัน ไม่น่าเลย โอ๊ยปวดกราม ทำไมถึงเชิญมากกี้มาวันนี้ ก็จริง ๆ คือเล่นละครด้วยกันแล้วเพิ่งแบบปิดกล้องกันไป แล้วถ่ายทำกันมาเป็นปีนะ ปีครึ่ง ปีกว่า ก็คือเด็กที่เล่นในเรื่องก็คือจับแบบฟันเต็มก็ตอนนี้ก็ฟันน้ำนมหลุดไป4 ซี่แล้วจนใส่ฟันปลอมกันแล้วอ่ะ ใช่ต้องใส่ฟันปลอมเล่นกันแล้วเด็กๆเราผ่านโควิดมา2 รอบอะ คือจากผอมก็อ้วนอ้วนแล้วก็ผอมกลับมาใหม่ก็คือแบบงงไปหมดเสื้อผ้าก็คือแบบ ไม่คอน ไม่มีความคอนเลย แต่คือเรื่องนี้เนี่ยก็คือเป็นการกลับมาเล่นละครในรอบ ก็จะมา 3 ปี 3 ปี คือแฟนๆละครช่อง 3 ก็คือไม่เห็นมันเลย 3 ปี แต่ว่าเขาจะดูใน YouTube เพราะแหละอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกว่าหายไปไหนอะไรขนาดนั้น แล้วละครก็คือรีรันแล้วรีรันอีกตีหัวใจรีรันไป2 รอบรักเกิดในตลาดสดรีรันไป1 รอบ แฟนๆก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยก็ไม่ได้หายไปไหนเห็นหน้าค่าตาต ก็ไม่ได้หาย ลอด ไปไหน แต่เรื่องนี้คือเป็นแม่เรื่องแรกปะ ใช่เป็นแม่เรื่องแรก คือในเรื่องเป็นเหมือนแบบแม่เลี้ยงเดี่ยวเรื่องแรก ผมก็เป็นพ่อเรื่องแรก มีลูก มีลูกด้วยกันมีลูกด้วยกันคนหนึ่งประมาณนี้ แต่เราไม่บอกเขาไง เพราะว่าเราแบบว่าเราแบบอีอะ เราฮอร์โมนอ่ะเราท้องแล้วกลัวว่าแบบผู้ชายจะแบบอีอะไหมยังไม่ได้แต่งงานหลังกันเราก็เลยแบบว่าถามแบบแยบๆพอเขาแบบเราเทเขาเลย กลับมาเจอกันใหม่หลังที่แบบเราเพิ่งมารู้ความจริงอะไรคือในเรื่องมันจะมี 3 บ้านอะไรก็เป็นละครเกี่ยวกับครอบครัว แล้วก็ปัญหาวัยเด็กอะไรอย่างงี้อันนั้นแหละฝากด้วยหมันมีที่รักนะครับออนประมาณช่วงกลางปีนี้ทางช่อง เล่น สา เป็น ม พ่อเป็นไงวะ มันเราไม่เคยอะเนาะด้วยความที่ไม่เคยมีช่วงใกล้ไหม ใกล้ความเป็น ใกล้ พ่อ แบบไหนเคยทำลูกไว้อย่างเงี้ย อันนี้หยอกเล่นก็ไม่เคยก็ต้องแบบพยายามปรับความรู้สึกเป็นพ่อเนาะซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่อะสำหรับเราอะเหมือนตอนที่ก่อนมาเป็นแม่มันนึกภาพออกไหมกับช่วงเป็นแม่เราอะ เราก็คงหาอะไรที่แบบใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ยหาแบบลูกเพื่อนหรือว่าหลานหรืออะไรอย่างเงี้ยมาแบบว่าให้มันใกล้เคียงมากที่สุด แล้วลูกเนี่ยเราเป็นลูกจริง ลูกในละครเนี่ยดื้อน้อยกว่าลูกจริง ๆ ประมาณ 10 เท่าเธอรู้ไหมฉันเกือบมาถ่ายรายการเธอไม่ได้ ทำไมอะ ฉันหากุญแจรถไม่เจอ เพราะ ภาพล่าสุดคือมีก้าหยิบกุญแจรถแล้วก็รถมามีแล้วก็กุญแจฉันหายไปแล้วฉันหยิบกุญแจสำรองมา เอาวันนี้เอากุญแจ วันนี้ สำรอง ฉัน มา เอากุญแจสำรองมาฉันหากุญแจรถไม่เจอ เขาชอบเล่นซ่อนหาเหรอหรือว่ายังไง ไม่เขาชอบเล่นกุญแจเขาชอบรถมาก เขาชอบรถมากแล้วเขาจะจำได้ว่าอันนี้รถมามีอันนี้รถแดดดีรถมามีสีนี้ยี่ห้อนี้นางชอบพอชมากรถสีอะไรเงี้ยชอบ เด็กๆชอบพอแต่เด็ก ไม่หรอกนางที่จริงเพราะว่ารถพอสอะมันสีชมพู คือรถพอสพี่ป๊อกมันสีแบบชมพูแล้วก็มีแบบสติกเกอร์เป็น อ๋อ แบบ มันรถแข่ง เป็นลาย เหมือนรถแข่ง ใช่เป็นรถ เลย แข่ เคย ง เห็นเคยเห็น นางก็เลยชอบคันนั้นนางก็เลยแบบว่าพี่ก็อยากนั่งรถพอสพี่ก็อยากนั่งรถพอส
นะกุญแจรถฉันหายไปเลย แต่เขาไม่เคยถึงขั้นแบบไปพยายามขับเองถูกไหม ไม่ได้นางก็จะรู้นางก็จะถือไปแล้วนางก็จะพูดวนเวียนที่แม่สอนว่านี่รถพอร์ชแบบนี้มีการเล่นไม่ได้มีการเล่นไม่ได้ เคยโดนแบบชุดใหญ่ไหมแบบมีแอบไปเล่นไม่เคยถึงขั้นนั้น ไม่ได้มีแอบไปเล่น แต่ก็มีเอากุญแจที่มันเป็นแบบกุญแจแบบเสียบอะกุญแจรถเก่ามันก็จะเป็นแบบไขอย่างนี้ใช่ไหมนางอะเอาไปเสียบรูกุญแจที่บ้านอะรูนั้นรูนี้รูนี้รูนั้นแล้วก็ถือแล้วก็กรีดอย่างเงี้ยก็เลยโดน ดีไม่กรีดรถนะ ไม่ได้ นี่ถ้ากรีดรถนะ ไม่ได้ กินหนมบนรถก็โกรธแล้วอะตัวจริงอะ แล้วถ้าลูกอ้วกในรถอะ เคยโดนอ้วก เค ในรถ ยพุ่งแบบพวงั้นเลยกระจาย เป็นรถที่ไว้ใช้งานหรือเป็นรถแบบสปอร์ตอะไรอย่างงี้ ไม่สปอร์ต แต่ว่ารถสะสม แต่ว่าวิแล้วพี่ปอกรู้สึกไง จะว่าก็ไม่ได้ แล้วอยู่เขาใหญ่ไม่มีคาแคร์แล้วก็หน้าพี่ป๊อกก็คือเศร้าเหมือนโดนแฟนบอกเลิกมาแบบ เศร้ามาก เพราะว่าหนึ่งจะว่าก็ไม่ได้ เขาไม่ได้ตั้งใจนึกออกปะเขาเมารถ เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็คือแล้วตอนนั้นกำลังจะไปสวนสัตว์ก็ไม่ได้ไปอีลูกก็เศร้าอีพ่อก็เศร้ามันเศร้ากันทั้งหมดพี่เลี้ยงก็เศร้า ทุกคนเศร้าหมดฉันก็เลยบอกว่าโอเค เดี๋ยวทุกคนอะกลับไปที่พักก่อนนะจ๊ะไปเคลียร์ทุกอย่างพ่อก็ไปนู่นนี่นั่นกันเดี๋ยวฉันอะหาที่ล้างรถเดี๋ยวกลับมาแล้วเดี๋ยวโทรหา สรุปก็เลยไปหาคาแคร์ได้ ซึ่งอยู่ไกลประมาณแบบ30 นาที ก็ขับไป 30 นาทีล้างรถชั่วโมงนึงขับกลับอีก30 นาที เรื่องวันนั้นจะได้จบ เนี่ยนะฮะ เรื่องวันนั้นจะได้ แม่ จบ ผู้เสียสละของจริง เพราะว่าสงสารหมดทุกคน คือตั้งแต่สัมผัสมาปีครึ่งเขาเป็นคนใช้เงินแบบเป็นต้นแบบของเราอะคือในหลายๆเรื่องเลยนะ แต่อาจจะไม่ลงดีเทลแต่ว่านี่คุณมากกี้เขาขั้นระดับนี้ยังแบบสอนให้เราใช้เงินอะอืม ไม่ก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าในเรื่องที่มันไม่ควรเสียมันก็ไม่ควรเสีย ถูกปะแต่ล่าสุด มันอาจจะ ฟิตเนสไปเท่าไหร่แล้ว 7 ล้านบาทค่าอุปกรณ์ เพราะ ฟิ อุ ต ป เน กรณ์มั ส นแพงใช่ไหม ฉันไม่เคยรู้เลย ถ้าสมม ติ ติว่าเป็นเงินฉันวิ่งสนามหลวงอะไรก็แล้วแต่ฉัน ถ้าบ้านใกล้จะไปขอเล่นด้วยเลย คือถ้าหุ่นไม่ดีนี่คือโดนประจานเลยอะ หลังจากนี้นะประกาศไว้เลยว่าคุณมากกี้ก็คือจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในหุ่น ถ้าหุ่นไม่ดีและยังสุขภาพยังไม่ดีเนี่ยร่างกายยังไม่แข็งแรงก็คือแบบฉันว่าฉันต้องโดนคอมเมนต์ถล่ม อยากรู้แบบคือเป็นคนอยากมีลูกมากตั้งแต่ จริ เด็ก ง ๆ เห เล ร ย อ ตั้งแต่แบบ น้อยแต่ ความฝันสูงสุดคือมีครอบครัวแล้วก็มีลูกแบบตัวเล็กๆจูงมือกัน จริงปะเนี่ย อืม คุณพระไม่น่าเชื่อเพราะว่าส่วนมากไม่ค่อยเห็นแบบว่า ผู้ชายที่อายุประมาณนี้ แล้วแบบอยากมีครอบครัวอยากมีลูกอะไรเงี้ยบางทีก็แบบอย่างเพื่อนเราบางคนอะอายุ30 กว่าแล้วยังแบบกลัวการแต่งงานกลัวการมีลูกกลัวการมีเมียอย่างงี้ มีอะไรที่เรา ก ควรรู้แล้วต้องเตรียมตัวไหมแบบรับมือกับครอบครัวที่มีลูก เราไม่ค่อยคิดอะไรอะ เดี๋ยวก็เจอเอง มันก็ต้องอัดแอปไปเรื่อยเปื่อยแต่ละคนก็เจอไม่เหมือนกัน มันก็อาจจะมีอุปสรรคที่แตกต่างกันออกไป แต่เราก็สามารถที่จะแบบหาตึ๊ดๆๆๆออกไปได้แหละ เดี๋ยวก็เรียนรู้ไว้ เดี๋ยว มี ก็ ก่ เรี อย น นรู้มีไปก่อน ได้ เอาเลยไหมล่ะ ชวนง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอนี่ก็ชวนไปร้านเหล้า ไม่ได้มา อ้าววันนี้หนุกมาก ขอบคุณมาก ร้อนด้วยมาชวนมาคุยกลางแดด วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณสนามนี้ด้วยนะครับ สนามโกคาร์ทไฟฟ้า e go kart track by Monoville นะครับ อยู่ที่ Monoville HQ นะครับ จุฬา 28 ถนนบรรทัดทองนะครับ ยังไงก็ใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาเล่นได้กลางเมืองเลย สนุกมาก เอาวันนี้ขอบคุณมากที่มาสนุกมาแข่งโกคาร์ทกัน แล้วก็แพ้ไม่เป็นไร เพราะว่าแพ้คนนี้ได้ โอ้โห ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากค่ะคุณ ให้ฝากอะไรหน่อย ละครฝากไปแล้ว ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของกี้ด้วยละกันนะคะ Mindset TV ค่ะ ทุกวันเสาร์เจอกันได้นะคะ คลิปยอดวิวถล่มทลายอยู่แล้วก็ เป็นแฟนช่องใหม่แต่ว่าถ้าเข้ามาต้องกดซับ อ๋อใช่ Subscribe ทั้ง 2 ช่องเลย ทั้งช่องกี้แล้วช่องมาร์ชนะจ๊ะ น่ารักมาก ขอบคุณครับ บ๊ายบาย แพ้เป็นพระชนะเป็นมากกี้ อันนี้คือธงขาวนะ ให้ฉันไปแข่งบอลด้วยฉันไม่ไหวจริงกีฬาเดียวที่ไม่สู้เลยคือบอล เป็นไงครับ ความพ่ายแพ้ของผม ไปดูคลิปที่ผมชนะดีกว่าแต่งนี้เลยรวมไปถึงกดไลค์ กดแชร์ subscribe ช่องมีนาคมด้วยนะครับ